ลัทธิบูชาหมอผีหรือลัทธิบูชาอำนาจของผู้วิเศษคือลัทธิที่เคารพนับถือหมอผีหรือเชมันบุคคลที่เชื่อกันว่ามีพลังในการเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์สัตว์และวิญญาณภายใต้การสวมบทบาทเป็นหมอรักษาโรคหมอดูร่างทรงและผู้ให้ความบันเทิงที่ในปัจจุบันนั้นสามารถพบเห็นได้ในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วโลกอันที่จริงแล้วหมอผีปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมต่างๆมาตั้งแต่อดีตการย้อนกลับไปถึงยุคหินอันไกลโพ้นซึ่งครั้งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ4การค้นพบที่เป็นหลักฐานสนับสนุนว่าในสมัยยุคหินมีลัทธิที่เคารพบูชาหมอผีอยู่จริงครับ 1. หมอผีแห่งบาดดูเรนเบิร์กการค้นพบหมอผียุคหินที่จะมาพูดถึงเป็นที่แรกมาจากเมืองบาดดูเรนเบิร์กประเทศเยอรมนีมีอายุประมาณ 7,000 ปีก่อนคริสตกาลโดยค้นพบเป็นโครงกระดูกเพศหญิงที่ถูกฝังอยู่ในท่าทางที่บิดงอซึ่งความผิดปกติจากพันธุกรรมจำนวนหนึ่งในโครงกระดูกบ่งบอกว่าสิ่งนี้คือการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติผ่านสภาวะทางพยาธิวิทยาที่อาจทำให้เธอถูกมองว่าเธอสื่อสารกับโลกแห่งวิญญาณได้ทั้งยังเกี่ยวโยงกับภาพหลอนและสภาวะจิตใต้สำนึกที่เปลี่ยนแปลงไปผ่านการกดทับของเส้นประสาทเฉพาะที่จำกัดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองหลักฐานเพิ่มเติมที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าเจ้าของร่างนี้อาจมีฐานะเป็นหมอผีมาจากสิ่งของจำนวนมากที่ถูกฝังรวมอยู่ในหลุมฝังศพของเธออย่างไม่น่าเชื่อจำพวกซากสัตว์ต่างๆจำนวนมากสิ่งเหล่านี้ถูกตีความว่ามีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อและการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับหมอผีเพราะหมอผีจำเป็นต้องอาศัยลักษณะเฉพาะของสัตว์แต่ละชนิดเพื่อทำความเข้าใจและตีความพวกมันแล้วนำความรู้นี้ไปใช้เยียวยาและบอกกล่าวแก่ผู้คนในชุมชนต่อไปนอกจากนี้อีกหนึ่งหลักฐานที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการเป็นหมอผีได้เป็นอย่างดีคือร่างนี้ถูกฝังพร้อมกับเครื่องสวมศีรษะเขากวางซึ่งมีความคล้ายคลึงกับภาพของหมอผีชาวเอเวนหรือเอเวนกีในปี 1785 2. เครื่องสวมศีรษะของหมอผีแห่งสตาคาเป็นพื้นที่ทางโบราณคดีที่มีอายุประมาณ 9,000 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ในเมืองยอร์กเชียร์สหราชอาณาจักรโดยหนึ่งในการค้นพบที่น่าสนใจจากพื้นที่นี้คือการค้นพบโบราณวัตถุที่รู้จักกันดีว่ามีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของหมอผีทั้งจี้แกะสลักและเครื่องสวมศีรษะเขากวางเช่นเดียวกับที่บาดดูเรนเบิร์กเครื่องสวมศีรษะที่พบในสตาคามีความคล้ายคลึงกับเครื่องสวมศีรษะของชาวเอเวนในไซบีเรียซึ่งหลายชิ้นมีการเจาะรูผ่านกระดูกข้างกระหม่อมซึ่งทำให้สามารถใส่สายรัดสำหรับสวมใส่บนศีรษะได้ปัจจุบันมีการค้นพบเครื่องสวมศีรษะเหล่านี้แล้ว 24 ชิ้นชี้ให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณสตาคามีความสำคัญทางพิธีกรรมอย่างมากต่อประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ในช่วงยุคหินหรือการสวมเครื่องสวมศีรษะเขากวางนี้อาจมีอีกจุดประสงค์หนึ่งคือใช้ปลอมตัวเมื่อต้องออกไปล่ากวางแดงก็เป็นได้แต่อย่างไรก็ตามก็ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าสิ่งนี้เป็นหนึ่งในการกระทำที่เกี่ยวข้องกับหมอผีเนื่องจากพวกเขาพยายามที่จะกลายเป็นสัตว์เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของพวกมัน 3. หมอผีแห่งฮิลาซอนเตติสอีกตัวอย่างหนึ่งของการฝังศพหมอผีมาจากถ้ำฮิลาซอนเทสติสประเทศอิสราเอลมีอายุราว 10,000 ปีก่อนคริสตกาลศพที่ฝังอยู่ที่นี่มีลักษณะเหมือนกับศพที่พบในบาดดูเรนเบิร์กกล่าวคือเป็นสตรีเพศมีความพิการทางร่างกายที่ทำให้พวกเธอดูโดดเด่นกว่าคนอื่นๆโดยกระดูกเชิงกรานที่ผิดรูปส่งผลต่อการเดินเหินของเจ้าของร่างเป็นอย่างมากเพราะเธอต้องลากเท้าไปข้างหลังขณะก้าวเดินแต่ความผิดปกติเช่นนี้สำหรับผู้คนในยุคหินกลางกลับมองว่าเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าบุคคลนั้นได้รับพรจากพลังวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ในการทำนายและรักษาเยียวยานอกจากการค้นพบร่างของหญิงที่อาจเป็นหมอผีแล้วยังมีการพบหลักฐานที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากสิ่งของที่ถูกฝังพร้อมกับศพของเธอนั่นคือซากสัตว์ต่างๆประกอบไปด้วยกระดองเต่าที่สมบูรณ์50ชิ้นส่วนของหมูป่านกอินทรีวัวเสือดาวมาเทิลหรือหมาไม้2ตัวและเท้ามนุษย์ซึ่งสัตว์จำนวนมากที่ถูกฝังไปพร้อมกันนี้ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าร่างที่ถูกฝังไว้ที่ฮิลาซอนเดสติสเป็นหมอผีส่วนการศึกษาเชิงชาติพันธุ์เสนอว่าสำหรับหมอผีสัตว์ต่างๆมีลักษณะและบุคลิกที่แตกต่างกันและสามารถสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อสภาพของจิตใจของบุคคลนั้นๆเปลี่ยนแปลงจากสภาพปกติไปสู่สภาพที่ควบคุมไม่ได้หรืออยู่ในภวังค์และการปฏิบัติพิธีกรรมเท่านั้น
นอกจากนี้ยังกล่าวกันว่าผู้นำทางจิตวิญญาณของสรรพสัตว์จะติดตามหมอผีผ่านดินแดนต่างๆที่พวกเขาสำรวจ 4. การฝังศพหมอผีแห่งสุสานอาริโนสตรัฟสกีสุสานอาริโนสตรัฟกีหรืออาเลนีโอสตรัฟประเทศรัสเซียมีอายุย้อนกลับไปประมาณ 7,000 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่บนเกาะในทะเลสาบโอเนกาที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการนำร่างผู้เสียชีวิตมายังสถานที่นี้โดยท่ามกลางหลุมฝังศพทั้งหมดมีหลุมฝังศพจำนวนหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นหมอผีเนื่องจากหลุมฝังศพอื่นในสุสานมีรูปแบบค่อนข้างคล้ายคลึงกันยกเว้นหลุมฝังศพของทั้ง4ร่างได้แก่บุรุษเพศ2ร่างสตรี1ร่างและอีก1ร่างเป็นเด็กสาวที่ถูกฝังไว้ห่างจากคนอื่นๆบุคคลเหล่านี้ถูกฝังในแนวตั้งโดยท่านั่งแทนที่จะเป็นแนวนอนที่เรียกว่าชาร์ปเกรฟซึ่งเป็นหลุมฝังศพประเภทหนึ่งที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างลึกพื้นเป็นก้อนกรวดผนังก่ออิฐฉาบปูนหลังคาสร้างด้วยไม้กระดานนอกจากนี้หลุมฝังศพของทั้ง4ยังหันหน้าไปทางทิศตะวันตกในขณะที่หลุมอื่นๆหันไปทางทิศตะวันออกอีกทั้งสิ่งของในหลุมฝังศพที่พบยังเป็นหลักฐานยืนยันถึงการฝังศพของหมอผีอันประกอบไปด้วยการรวบรวมขากรรไกรล่างของสัตว์ชนิดหนึ่งที่นักวรรณคดีตีความว่ามีสรรพคุณทางยาและการประกอบพิธีกรรมโดยการตีความนี้มีพื้นฐานมาจากหมอผีไซบีเรียสมัยใหม่ที่ยังคงสวมใส่สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดหมอผีนอกจากนี้นักวรรณคดียังเสนอแนวคิดที่ว่าโครงกระดูกของบีเวอร์จะถูกฝังไปพร้อมกับหมอผีเพศหญิงเท่านั้นเนื่องจากไม่พบในหลุมศพของหมอผีเพศชายแต่น่าแปลกที่ในหลุมฝังศพของหมอผีชายทั้ง2คนนี้กลับพบฟันของบีเวอร์ซึ่งอาจบ่งบอกว่าบรรทัดฐานของเพศตามปกติถูกยกเว้นเนื่องจากความลื่นไหลทางเพศที่แฝงอยู่ในอุปนิสัยตัวตนของคนนั้นๆ